จีนเริ่มบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองพื้นที่ชุ่มน้ำฉบับแรกจีนได้เริ่มบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายนนี้นะคะนับเป็นครั้งแรกที่จีนได้ออกกฎหมายเพื่อปกป้องระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำโดยเฉพาะกฎหมายคุ้มครองพื้นที่ชุ่มน้ำได้ตั้งระบบกฎหมายคุ้มครองพื้นที่ชุ่มน้ำที่ครบด้านเป็นระบบมีการใช้งานที่สมบูรณ์แบบและยังกำหนดสิทธิอำนาจภาระหน้าที่ รวมถึงความรับผิดตามกฎหมายที่เหมาะสมของเนหลายฝ่ายค่ะโดยมาตรฐานด้านบทลงโทษนั้นจะขึ้นอยู่กับคุณค่าของทรัพยากรและระบบนิเวศของพื้นที่ชุ่มน้ำเบ้าตาหมิงหัวหน้าฝ่ายการจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำสำนักงานกิจการป่าไม้และทุ่งหญ้าแห่งชาติจีนเปิดเผยนะคะว่าเมื่อไม่กี่ปีมานี้ จีนได้ดำเนินโครงการปกป้องพื้นที่ชุ่มน้ำรวมกว่า3,400โครงการค่ะโดยได้เพิ่มและฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำกว่า8,000 0 0เฮกตาร์ชดเชยความเสียหายของผลผลิตการเกษตรที่เกิดจากสัตว์ปีกเป็นพื้นที่รวมกว่า1ล้านเฮกตาร์และมีอัตราในการปกป้องพื้นที่ชุ่มน้ำมากกว่า50%ซึ่งวางแผนที่จะขยายขึ้นเป็น55%ในอีก5ปีข้างหน้าค่ะ